อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆตอนนี้หิวมากเลย เดี๋ยวต้องไปหาที่นั่ง เข้าไปดูเลยไหมว่ามีอะไรขายบ้างน้ำมันแบบนี้เห็นทะเลไหมลูก โอ้ มันลึกลงไม่ใช่ซัดทรายมาหมดเลยต้องการมากตอนที่ทะเลเข้ามาเป็นไรหรอ เพิ่นดูงงตาเขาใหญ่เจ็บก่อนไหมมาเดินทรายขึ้นมาเล่นกับน้องคุณนะกลับบ้านแล้ว ฮัลโหลเดี๋ยวก้มกราบจะเล่นอะไรตอนนี้เล่นอะไร